สวัสดีครับนักศึกษาอันนี้เป็นวิชาเศรษฐศาสตร์นะครับผมจะเริ่มเรื่องอุปสงค์ก่อนนะครับดีมานด์ครับนะครับอุปสงค์คืออะไรครับอุปสงค์คือปริมาณความต้องการสินค้าหรือบริการครับซึ่งผู้บริโภคครับมีความประสงค์นะครับและมีความสามารถที่จะซื้อหาได้ครับดังนั้นดีมานด์นี่มันจะมีค่าไม่เท่ากับ want หรือว่า need นะครับคือดีมานด์มันไม่ใช่บอกว่าแค่ต้องการเท่านั้นครับมันจะต้องมีความสามารถที่จะซื้อด้วยคือต้องมีกำลังซื้อด้วยครับประกอบด้วย2 อย่างนะครับคือ willing แล้วก็ต้องมี able ด้วยคือสามารถจะจัดหาได้นะครับกฎทั้งอุปสงค์ครับกฎทั้งอุปสงค์ก็กล่าวไว้ว่าถ้าปัจจัยอื่นๆคงที่แล้วนะครับต้องปัจจัยอื่นๆคงที่นะครับเมื่อระดับราคาสินค้าสูงขึ้นผลที่ตามมาก็คือดีมานด์ก็จะลดลงครับนะฮะดังนั้นถ้าเกิดระดับราคาสินค้าลดลงผลที่ตามมาก็คือตรงกันข้ามครับดีมานด์ก็จะมากขึ้นนะครับถ้าปัจจัยอื่นๆคงที่ความสัมพันธ์เป็นลบนะฮะอันนี้เราเรียกว่ากฎของอุปสงค์ครับทีนี้ในการแสดงดีมานด์นี้เราก็ทำได้หลายแบบนะครับแบบแรกก็คือทำเป็นตารางครับยกตัวอย่างเช่นณระดับราคา1 เหรียญความต้องการสินค้าในที่นี้คือไอติมครับผู้บริโภคมีความต้องการไอติม8 แท่งแต่ณระดับราคา2 เหรียญผู้บริโภคมีความต้องการไอติมอยู่4 แท่งครับก็คือราคาสูงขึ้นดีมานด์ลดลงนะครับต่อมาถ้าเรามาดูในกราฟนะครับปกติเราจะดูกันเป็นกราฟเป็นหลักนะครับก็คือว่าเมื่อระดับราคาสินค้าสูงขึ้นถูกไหมฮะเช่นจาก1 เหรียญเคยต้องการ8 แท่งสูงขึ้นมาเป็น2 เหรียญความต้องการก็จะลดลงมาเหลือเพียงแค่4 แท่งครับดังนั้นกราฟก็จะเป็น negative slope แบบนี้นะครับที่สำคัญคือต้องจำไว้ว่าแกน x เนี่ยจะเป็นปริมาณเสมอครับส่วนแกน y เนี่ยจะเป็นราคาครับต่อมาก็คือ market demand ครับก็คือว่าโดยปกติแล้วตอนที่เราวิเคราะห์ครับเราไม่ได้สนใจอุปสงค์ของผู้บริโภครายใดรายหนึ่งนะครับเราสนใจอุปสงค์ของทั้งตลาดครับอุปสงค์ทั้งผู้บริโภครายใดรายหนึ่งเราเรียกว่า individual demand นะครับอุปสงค์ทั้งตลาดเราถึงเรียกว่า market demand ฮะประเด็นถัดไปคือว่าแล้วเราจะหา market demand ได้อย่างไรนะครับเราก็หาได้จากการเอาอุปสงค์ของผู้บริโภคแต่ละรายมาบวกกันฮะแต่ณระดับราคาครับดูได้แบบนี้ครับเช่นณระดับราคา1 เหรียญ C ต้องการไอติม8 แท่ง N ต้องการไอติมอยู่5 แท่งในนั้นรวมแล้วณระดับราคา1 เหรียญจะมีความต้องการไอติมทั้งหมด13 แท่งครับถ้าระดับราคา2 เหรียญ C ต้องการไอติม4 แท่ง N ต้องการไอติม3 แท่งดีมานด์ทั้งตลาดก็จะมีค่าเท่ากับ7 แท่งครับถูกไหมหรือถ้าเขียนเป็น demand curve นะครับเป็น curve ก็คือจะพบว่าอุปสงค์รวมของทั้งตลาดครับก็จะเอาอุปสงค์ของผู้บริโภคแต่ละรายมาบวกกันก็คือเอาของ C 2 เหรียญต้องการ4 แท่งของ N 2 เหรียญต้องการ3 แท่งรวมกันแล้วก็เลย2 เหรียญต้องการ7 แท่งครับก็เลยอยู่ตรงนี้มันเป็นการบวกกันตามแนวนอนนะครับคือแต่ณระดับราคาครับทีนี้ดีมานด์มันก็สามารถเพิ่มขึ้นหรือลดลงได้นะครับถ้าดีมานด์เพิ่มขึ้นความหมายก็คือว่าณระดับราคาเดียวกันนะครับณระดับราคาเดียวกันผู้บริโภคมีความต้องการปึ๊บเมื่อก่อนเคยต้องการเท่านี้ฮะกับการเป็นต้องการเพิ่มขึ้นเป็นเท่านี้ฮะดังนั้นการที่ดีมานด์ชิฟต์มาด้านขวาชิฟต์ก็คือการเลื่อนมาด้านขวาครับก็คืออุปสงค์เพิ่มขึ้นครับในทางตรงกันข้ามฮะถ้าเกิดดีมานด์เลื่อนมาด้านซ้ายฮะก็คืออุปสงค์ลดลงนะครับคือระดับราคาเท่ากันผู้บริโภคต้องการสินค้าและบริการลดลงนะครับทีนี้ปัจจัยซึ่งมีผลกระทบต่อดีมานด์เนี่ยมันมีนอกจากราคาเนี่ยยังมีอีก5 ปัจจัยนะครับเดี๋ยวเราจะไล่ทีละตัว1ก็คือรายได้ครับรายได้เนี่ยเราใช้สัญลักษณ์ว่า Y ครับรายได้จะมีผลกระทบต่อดีมานด์ยังไงเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าสินค้าประเภทนั้นเป็นสินค้าอะไรนะครับถ้าเป็นสินค้าปกติ normal good ผลที่ตามมาก็คือเมื่อระดับรายได้สูงขึ้นครับความต้องการสินค้าและบริการก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยครับยกตัวอย่างเช่นการกินข้าวนอกบ้านครับเพราะว่าปกติเมื่อเรามีรายได้สูงขึ้นเราก็อยากจะไปหาความสุขไม่อยากทำข้าวกินเองใช่ไหมฮะก็จะไปกินข้าวนอกบ้านมากขึ้นฮะความสัมพันธ์เป็นบวกนะครับในทางตรงกันข้ามครับถ้าสินค้านั้นเป็นสินค้าด้อยคุณภาพหรือ inferior good ครับดังนั้นเมื่อระดับรายได้สูงขึ้นครับผลที่ตามมาก็คือดีมานด์จะปรับตัวลดลงครับความสัมพันธ์เป็นลบครับยกตัวอย่างเช่นเสื้อผ้ามือสองครับเมื่อเรามีรายได้มากขึ้นเราก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อเสื้อผ้ามือสองมาใช้ใช่ไหมเราก็อยากใช้มือหนึ่งครับถูกไหมฮะดังนั้นเสื้อผ้ามือสองก็เป็นสินค้าด้อยคุณภาพเมื่อระดับรายได้สูงขึ้นดีมานด์กลับลดลงครับ
ต่อไปครับราคาของสินค้าที่เกี่ยวข้องครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าสินค้าที่เกี่ยวข้องเป็นสินค้าประเภทไหนครับถ้าเป็นสินค้าใช้ประกอบกันใช้ทดแทนกันครับทดแทนกันนะครับผลที่ตามมาก็คือเมื่อยกตัวอย่างก่อนนะครับเช่นราคาของโค้กกับเป๊ปซี่ครับโค้กเป๊ปซี่นะครับผลที่ตามมาก็คือถ้าราคาของโค้กมากขึ้นเกิดอะไรขึ้นฮะคนก็กินโค้กลดลงแล้วก็คนก็หันมากินเป๊ปซี่มากขึ้นถูกไหมฮะดังนั้นโค้กกับเป๊ปซี่เนี่ยเป็นสินค้าที่ทดแทนกันคือไม่กินโค้กก็กินเป๊ปซี่ก็ได้ไม่กินเป๊ปซี่ก็กินโค้กก็ได้ถูกไหมฮะดังนั้นผลก็คือว่าเมื่อราคาโค้กสูงขึ้นดีมานด์ของเป๊ปซี่ก็เลยมากขึ้นตามความสัมพันธ์เป็นบวกนะครับแล้วถ้าเกิดสินค้า2อันนั้นเป็นสินค้าทดแทนกันใช้ประกอบกันครับโทษทีครับใช้ประกอบกันครับสินค้าใช้ประกอบกันผลคือยังไงครับสินค้าใช้ประกอบกันก็คือว่าต้องใช้คู่กันฮะยกตัวอย่างเช่นปรินเตอร์กับอะไรฮะกับอิงค์ครับก็คือหมึกนะครับดังนั้นถ้าเกิดราคาปรินเตอร์สูงขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับคือแทนที่คนจะไปซื้อปรินเตอร์นั้นเพื่อเอามาใช้ใช่ไหมก็อาจจะไปใช้ปรินเตอร์ตัวอื่นฮะดังนั้นความต้องการที่จะซื้อหมึกที่ใช้กับปรินเตอร์นั้นก็จะลดลงถูกไหมฮะเพราะว่ามันต้องใช้คู่กันถ้าปรินเตอร์แพงคนก็ไม่ต้องใช้คนก็ไม่อยากซื้อปรินเตอร์นั้นหมึกที่ต้องใช้กับปรินเตอร์นั้นก็ขายได้น้อยลงดีมานด์ก็ลดลงตามไปด้วยครับอย่างนี้เป็นสินค้าใช้ประกอบกันครับความสัมพันธ์ก็จะเป็นลบนะฮะรสนิยมนี่คือรสนิยมถ้าคนนิยมสินค้านั้นมากขึ้นดีมานด์ก็เพิ่มครับถ้ารสนิยมคนไม่ชอบสินค้านั้นแล้วเช่นพวกสินค้าแฟชั่นเอาแฟชั่นไปแล้วดีมานด์ก็จะลดลงครับต่อไปครับการคาดการณ์ในอนาคตนะครับประเด็นแรกครับรายได้ครับเราเรียกว่า YE นะครับ E คือ expected คาดการณ์ครับดังนั้นโดยปกติแล้วถ้าเราคาดการณ์ว่าระดับรายได้ของเราจะสูงขึ้นเราจะทำไงครับเราก็อยากจะบริโภคสินค้าและบริการมากขึ้นในปัจจุบันเลยฮะทั้งที่ว่ารายได้ในปัจจุบันนี้เรายังไม่ขึ้นนะแต่เราคาดว่ามันจะขึ้นในอนาคตเช่นคาดว่าเงินเดือนจะขึ้นคาดว่าจะได้โบนัสปลายปีครับได้โบนัสเยอะเราก็ใช้จ่ายแล้วครับดีมานด์ก็จะเพิ่มนะครับถูกไหมฮะประเด็นถัดไปครับระดับราคาที่คาดการณ์ครับยกตัวอย่างเช่นเราขับรถกลับบ้านมีข่าวออกมาว่าราคาน้ำมันวันพรุ่งนี้จะปรับตัวขึ้นสูงขึ้นนะครับตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับแต่ในอนาคตคือพรุ่งนี้กำลังจะขึ้นผลที่ตามมาคือไงครับเราก็อยากจะไปรีบไปเติมน้ำมันก่อนใช่ไหมฮะตอนที่ราคายังถูกอยู่ผลก็คือดีมานด์ก็จะเพิ่มขึ้นในปัจจุบันเลยครับความสัมพันธ์ก็เลยเป็นบวกนะครับนี่คือบวกนะครับประเด็นสุดท้ายครับคือจำนวนผู้ซื้อครับคือ N จำนวนผู้บริโภคครับโดยปกติแล้วเมื่อผู้บริโภคมีจำนวนมากขึ้นใช่ไหมฮะ Market Demand มันก็จะมากขึ้นด้วยครับเพราะว่า Market Demand คืออุปสงค์ของทั้งตลาดก็คือผลบวกของอุปสงค์แต่ละรายฮะของผู้บริโภคแต่ละรายเอามาบวกกันใช่ไหมคนนี้ต้องการเท่านี้คนนี้ต้องการเท่านี้มีผู้บริโภคเพิ่มเข้ามาไอ้คนนี้ต้องการเท่านี้หน้าระดับราคาเดียวกันดีมานด์ทั้งตลาดก็ยิ่งเพิ่มขึ้นไปเยอะก็เลื่อนไปด้านขวาใช่ไหมครับดังนั้นจำนวนผู้บริโภคมากขึ้นดีมานด์ก็ยิ่งสูงขึ้นครับทีนี้ประเด็นถัดไปมาดูเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับบุหรี่นะครับนะฮะบุหรี่นี่แน่นอนฮะย่อมไม่ดีกับสุขภาพใช่ไหมครับแต่คำถามคือภาครัฐจะทำไงได้บ้างกับบุหรี่บ้างล่ะสมมติถ้าภาครัฐต้องการส่งเสริมให้คนไม่สูบบุหรี่จะทำไงฮะประเด็นแรกก็คืออาจจะขึ้นภาษีถูกไหมฮะถ้ารัฐขึ้นภาษีบุหรี่จากราคาทำให้ราคาบุหรี่เดิมอยู่ที่2 เหรียญขึ้นมาเป็น4 เหรียญถามว่าคำถามคือดีมานด์ลดไหมคำตอบคือดีมานด์ลดครับคือเมื่อก่อนคนขึ้นสูบบุหรี่วันละ20 มวนก็อาจจะเหลือแค่วันละ12 มวนนั้นดีมานด์ลดแต่ถามว่าเส้นดีมานด์นี่เปลี่ยนไหมคำตอบคือไม่เปลี่ยนครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเมื่อระดับราคาสินค้าสูงขึ้นใช่ไหมฮะเมื่อระดับราคาสินค้าสูงขึ้นถูกไหมฮะดีมานด์ก็ลดลงครับแต่ว่ายังอยู่ในเส้นดีมานด์เส้นเดิมฮะเพราะว่าระดับราคามันอยู่บนแกน Y อยู่แล้วครับเมื่อราคาสินค้าสูงขึ้นดีมานด์ก็ลดลงเลื่อนอยู่บนเส้นเดียวกันฮะเลื่อนจากจุด A มาเป็นจุด 4เท่านั้นครับแต่เส้นดีมานด์ไม่เปลี่ยนฮะแต่ปริมาณอุปสงค์ลดไหมลดฮะจาก20มาเหลือ12แต่เส้นดีมานด์ไม่เปลี่ยนเพราะว่าราคาอยู่บนแกน Y อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเรามีการทำนโยบายอย่างอื่นเช่นมีการส่งเสริมให้คนเห็นว่าการสูบบุหรี่ไม่ดีต่อสุขภาพถูกไหมฮะผลที่ตามมาคือไงก็คือณระดับราคาเท่าเดิมคนอยากสูบบุหรี่ลดลงซื้อบุหรี่น้อยลงเนี่ยฮะระดับราคาเท่าเดิมเมื่อก่อนมีดีมานด์อยู่20 มวนตอนนี้เหลืออยู่เพียง10 มวนฮะอย่างนี้ก็คือดีมานด์ก็จะลดลงทั้งเส้นครับเพราะว่าสิ่งที่ทำให้ดีมานด์เปลี่ยนคือปัจจัยอื่นซึ่งไม่ใช่ราคาครับแต่ทีนี้ก็คือรสนิยมนะครับ
ต่อไปก็จะเป็นประเด็นด้านซัพพลายซึ่งจะอยู่ในชุดถัดไปนะครับ